นี่เธอจะทำอะไร คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าฉันจะทำอะไร ฉันล็อกประตูแล้วค่ะ ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ ทีนี้ก็มาเคลียร์เรื่องของเรากันดีกว่า เรื่องอะไร ก็เรื่องที่คุณโฮมดุฉันต่อหน้าแฟนของคุณเมื่อกี้ไงค่ะ เชอร์มน เธอเป็นแค่ผู้ช่วยฝึกหัด ฉันจะดุหรือจะไล่เธอตอนไหน ฉันก็ทำได้ งั้นฉันก็จะไปฟ้องนานีเหมือนกัน ว่าคุณโฮมจูบฉันที่ห้องน้ำวันก่อน น่าสนใจดีนี่ จูบครั้งก่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าวันเนี้ยฉันจะทำให้เธอดูว่าเวลาที่ฉันตั้งใจ มันเป็นยังไง แบบนี้ล่ะ ถึงเรียกว่าการจูบ อีก15 นาที ฉันมีประชุมกับบอร์ดต่างประเทศเธอออกไปได้ละ แกล้งกันอีกแล้วนะ หรือถ้าอยากต่อ วันพรุ่งนี้ เธอก็ซื้อของโปรดของฉันให้ฉันที่บ้านสิแล้วฉันจะพิจารณาอีกที ขอโทษทีค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด แล้วฉันก็มีนัดกับแฟนแล้วด้วย งั้นฉันก็จะไปฟ้องคุณน้าดันนีว่าเธออู้งานไปหาแฟน ก็ได้ค่ะ เมื่อกี้ เธอเข้าไปทำอะไรในห้องของคุณโฮมตั้งนาน ฮะ ก็คุณโฮมมีเรื่องให้ฉันช่วยนิดหน่อยค่ะ ช่วยอะไร ก็ช่วยให้เขาหายเครียดไงคะ ยังไงฉันกลัวว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวคุณเกรซจะรับไม่ได้เปล่าคะอย่ามาลีลากับฉัน พูดสักทีสิ ป่าคุณโฮมเนี่ย หวานหวาน คุณเกรซเคยชิมหรือยังคะ เกรซ คุณมาทำอะไรที่นี่ โฮม ดูยายเด็กฝากคนนี้สิคะ พูดจาปีนเกลียวสิเกรซผมต้องไล่มันออกนะคะ เมย์เขาก็เป็นคนขี้เล่นแบบนี้แหละคุณอย่าไปถือสาเลยนะ อีกอย่างวันนี้ฉันมีประชุมด่วน คุณรีบกลับไปก่อนเถอะ แต่ว่าเกรซ คุณก็รู้นี่ว่าการประชุมครั้งนี้มันสำคัญกับฉันแล้วก็บริษัทมากแค่ไหน คุณคงไม่อยากเป็นคนทำมันพังหรอกใช่ไหม ก็ได้ค่ะ เกรซกลับก็ได้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ไปหาโฮมที่บ้านค่ะ วันพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างน่ะ เอาไว้ค่อยนัดกันวันอื่นนะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของโฮมไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงจะไม่ว่าง เจ้าของบริษัทเขามีวันหยุดกันที่ไหนวะ ก็ได้ค่ะ เกรซจะพยายามเข้าใจโฮมกันแล้วกันนะคะ เอาไว้วันหลังเกรซค่อยนัดโฮมวันอื่นก็ได้ค่ะ เกรซกลับก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวก่อนแซว ใช้งานกับทาสท
แถมเอาแต่ใจตัวเองอีก อยากกินมากใช่ไหม เดี๋ยวเชอร์มนคนเนี้ยจะจัดให้ฉ่ำๆไปเลย เรียบร้อย ชานมสูตรทะเลอันดามันเรียบพี่ อ้าวหนูเมล สวัสดีค่ะนานีทำไมตื่นเช้าจังเลยคะ นาก็ตื่นเช้าแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนี่จ๊ะอืม อ๋อ ใช่ค่ะ เอ๊ะวันนี้ทำไมหนูเมลดูแปลกๆจัง มีอะไรหรือเปล่าลูก เอออ๋อ ดีจ้ะยายโฮมจะได้ตื่นเต็มตา เออคุณน้าเห็นแล้วเหรอคะ แล้วทำไมไม่ห้ามหนูล่ะคะ ห้ามทำไมล่ะ นาก็อยากได้คนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของยายโฮมเขาดูมีสีสันขึ้นมาบ้าง แบบเรานี่แหละ ตามสบายเลยนะ นาขอตัวก่อนละ ทีนี้ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้แล้วเลยคุณพงษ์ มันยืนทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็มารองอคุณอยู่ไงคะ นี่ค่ะ ชานมไข่มุกของโปรดของคุณโฮม โอ๊ย คุณโฮมเป็นไรคะ หรือว่ามันหวานไปเหรอคะ หวานอะไรล่ะ เค็มขนาดเนี้ย นี่เธอใส่เกลือไปหมดกระปุกเลยใช่ไหม อุ๊ยตายจริง แมวก็อุตส่าห์หวังดี เห็นว่าคุณโฮมชอบกินชานมหวานๆนะคะ ก็เลย ใส่เกลือลงไปในชานมไข่มุกใช่ไหม สงสัยแมวน่าจะหยิบผิดอะค่ะ คิดว่าเป็นน้ำตาล คุณโฮมอย่าโกรธแมวเลยนะคะ นี่เธอสนุกมากเลยใช่ไหม ก็ฉันบอกว่าฉันหยิบผิด ฉันไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย ถ้าครั้งหน้าเธอยังดื้ออีก ฉันจะกินเธอแทนชานมไข่มุก คนบ้าอะไรดุชะมัด ปากเจอหมดแล้วเนี่ย แกถึงไหนแล้วเนี่ย กำลังไป รีบมา อืม อืม นี่ปากแกไปโดนอะไรมาเนี่ย จะโดนอะไรได้อีกล่ะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณโฮมเขาซ้อมแกอะ ยิ่งกว่านั้นอีก อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวนี้คุณโฮมเขาเริ่มใช้อาวุธกับแกแล้วอะ จะบ้าเหรอ คุณโฮมเขาเป็นนักธุรกิจนะ ไม่ใช่โจรซะหน่อย เอ้าแล้วเขาทำอะไรแกอะ เขาก็แค่จูบอะ หึ เขาจูบฉัน นี่แกไปเป็นผู้ช่วยเขาหรือแกไปเป็นแฟนเขาเนี่ย เป็นผู้ช่วยสิ ว่าแต่แกเหอะ ที่นัดฉันมาวันเนี้ยมีเรื่องอะไร ก็เรื่องวันนั้นน่ะ ที่แกบอกว่าจะเล่าให้ฉันฟังอะแกยังไม่ได้เล่าเลยนะ ฉันลืมไปแล้วอะ ไม่ได้ เล่ามา เล่ามา ค
นี่ใจลอยไปถึงไหนแล้ว กลับมาตอบคำถามก่อน แล้วแกจะอยากรู้ไปทำไมเนี่ย ฉันก็แค่อยากรู้ว่าสรุปแล้วอะนานี่เขาให้แกไปเป็นเลขาหลานสาวเขาเนี่ยคือมันยังไงกันแน่อะ ไปเป็นไม้กันหมามั้ง ฉันว่าไม่น่าใช่แค่นั้นนะ ฉันรู้สึกได้ว่านานี่เนี่ยน่าจะอยากได้แกอะไปเป็นหลานสะใภ้เขาจริงๆแล้วแหละ แกจะบ้าเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกนานี่อ่ะเขาก็แค่ไม่อยากให้คุณโฮมไปคบกับเยคุณเกรซนั่นอ่ะ นี่วันนี้แกเป็นไรเนี่ย มาถึงก็เอาแต่นั่งใจลอย ไม่พูดถึงเรื่องงานเลยสักครับ ฉันแค่เบื่อไอ้เด็กเส้นของคุณนาคนอะไรยั่วโมโหเก่งที่หนึ่งเลย เด็กที่ชื่อเมลอะเหรอ นี่แกรู้จักเยนั่นด้วยเหรอ ก็รู้จักผ่านๆอะฉันว่าเขาก็น่ารักดีนะ มีแต่แกนั่นแหละ ที่อคติกับเขาเกินไปหรือเปล่า นี่นอกจากคุณน้าดานีแล้วเนี่ย ฉันก็เห็นมีแต่แกนี่แหละที่ชมว่าเยนั่นน่ารัก งั้นเหรอ แสดงว่ายายเด็กนั่นต้องมีอะไรดีแน่ๆ คุณน้าดันนีเขาถึงได้รักแล้วก็เอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆแบบนั้นอะ ก็จะอะไรอีกล่ะ ก็คงจะชอบประจบสอพอนะสิ และอีกอย่างพักหลังมาเนี้ย ฉันเห็นคุณน้าดานีดูไม่ค่อยชอบเกรซเท่าไหร่ ก็น่าจะส่งเยนั่นมาป่วน เพื่อที่ให้เกรซยอมแพ้แล้วก็ไปจากฉันเองไง แล้วแกไม่แปลกใจบ้างเลยเหรอ ว่าทำไมอยู่ดีๆน้าดานีเขาถึงไม่ได้ชอบเกรซอะ อืม ก็แปลกนะ แต่อาจเป็นเพราะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับฉัน ฉันก็เลยรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้อยากรู้อะไร เอ้าทำไมเป็นงั้นอะ การที่คุณนาดานีไม่ชอบเกรซเราส่งเย็นนั้นมาอยู่ข้างๆฉันว่าก็ดีนะ แกรู้ไหมว่าข้อดีเพียงข้อเดียวของเย็นนั่นคืออะไร ไม่รู้สิ ถ้าให้ฉันเดานะ สงสัยคงจะช่วยกันเกรซออกจากแกละมั้ง ถูก เฮ้ย ฉันพูดเล่น แต่ฉันพูดจริง นี่แกกำลังจะบอกฉันว่า แกไม่ได้ต้องการเกรซแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม มีอะไรเหรอ ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างท่าทางเหมือนเกรซแฟนแกเลยอะ มีอะไรหรือเปล่า ฉันมีธุระด่วนอะขอตัวก่อนนะ เอ้า อะไรของเขา คิดจะไปก็ไป คิดไว้แล้วไม่มีผิด นั่นโฮมนี่ มายืนทำอะไรตรงนั้นคนเดียว ที่แท้ก็นัดสาวไว้นี่เอง คิดไว้แล้วไม่มีผิด รู้สึกไม่สบายงั้นเหรอ มุกเดิมตลอด ไม่เคยเปลี่ยน โฮมอย่าทิ้งแก๊สไปนะ
เกดไม่มีใครแล้ว ถ้าเกดไม่มีโฮม เกดตายแน่ ความสงสารของฉัน มันหมดไปตั้งแต่วันที่เธอหักหลังฉันแล้วเกรซ ช่วงบ่ายฉันไม่อยู่นะ พอดีต้องรีบไปดูแลแฟน เขาบ่นว่าคิดถึงฉันใจจะขาดละปอลอฉันส่งใบลาพักร้อนให้คุณนันนีแล้ว แล้วคุณนาก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ท่านประธาน ยื่นใบลาข้ามหน้าข้ามตาใช่เหรอเชอร์มน แถมยังบอกว่าไปหาแฟนอีก โฮมไม่ต้องการฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ นางเมล เป็นเพราะแก โฮมเขาถึงต้องตีตัวออกห่างจากฉัน คุณน้าดันนี้ก็อีกคน ลำเอียง ฉันคิดว่าคุณจะไม่มา ผิดคาดเลยใช่ไหมล่ะคุณเกรซ นี่คุณเข้ามาทำอะไรที่นี่ ฉันเอาของมาคืน แล้วก็มีเรื่องจะมาเตือนคุณหน่อย เลิกเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนฉันด้วยมุกเดิมๆได้ละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโฮมเขาไม่ใช่คนที่คุณจะมาปั่นหัวเล่นได้อีกต่อไป และที่สำคัญ ถ้าคุณยังไม่หยุดต่อแยกับเพื่อนฉัน คดีชนแล้วหนีเมื่อหลายปีก่อน ฉันจะเป็นคนลือมันมาเอง เธอพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เข้าใจ ขึ้นรถ ไม่ขึ้น วันนี้ฉันลาพักร้อนช่วงบ่ายอยู่ ถ้าเธอไม่ยอมขึ้นมาดีๆ ฉันจะลงไปทำโทษเธอเหมือนเมื่อเช้า ขับรถแบบเนี้ย ถ้าฉันเป็นอะไรไปขึ้นมานันนี่เอาคุณตายแน่ ไม่ต้องเอานันนีมาขู่ฉัน แล้วก็มาเข้าเรื่องของเรากันสักที แต่นี่มันนอกเวลางานนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องของเราทั้งนั้น เชอร์มน เมื่อเช้านี้เธอยังโดนสั่งสอนไม่เข็ดอีกเหรอ บ่ายนี้เธอถึงได้กล้าโดดงานไปหาแฟนอีกอะ โดดงานอะไรคะ ฉันส่งข้อความแจ้งคุณไปแล้วนี่ นัดกับแฟนไว้แล้วเหรอ อือฮึ ใคร ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูเองค่ะ หรือว่าคุณโฮมไม่กล้า ไหนลาแฟนเธอ ไม่เห็นมีใครสักคนเลย นี่เธอจงใจกุเรื่องเพื่อมาเรียกร้องความสนใจฉันใช่ไหม ไข่ตูน เธอทำอะไรอะ ไข่ตูนมานี่เร็วมานี่เร็วไข่ตูนคิดถึงเมลไหม
แมวก็คิดถึงไข่ตุนนะ รีบกลับมาหาเลยนะรู้ไหม เนี่ยเหรอแฟนเธอ เนี่ยแหละค่ะ แฟนคนแรกของฉัน ดูสิ หน้าเหมือนคุณโฮมตอนโกรธเปียบเลยอะเหมือน ไร้สาระ คุณโฮมอยากลองจับดูไหมคะ จับได้นะ ไม่ดุ หรอ มาสิคะ มานั่งตรงนี้เร็ว ขยับที่ให้คุณโฮมหน่อย ไข่ตุนไอ้สีมาเร็วหน้าเหมือนเลยนะคะ หน้าเหมือนกัน อุ๊ยชอบไหม เก่งมาก ที่คุณไม่มาหาฉันวันนี้ ก็เพอมัวแต่ไปมาเกาะกับยายนี่เองโฮมนะโฮมทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะทำให้คุณกลับมารักฉันเหมือนเดิมให้ได้ ช่วยสืบประวัติผู้ช่วยเด็กที่ชื่อเชลมันมาให้หน่อย เอาแบบขุดให้ลึกเลยนะ ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นใคร และมีจุดอ่อนอะไร ก็แค่เด็กขายลูกโป่งบันไลคิดจะมาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ อากาศที่ไทยร้อนมากเลยค่ะโฮม แล้วโฮมนะคะ เป็นยังไงบ้าง คิดถึงเกสบ้างไหม คิดถึงสิ ยิ่งอากาศหนาวก็ยิ่งคิดถึง อืม ปากหวานจังเลยนะคะ ไว้ถ้าเกสเสร็จธุระเมื่อไหร่ จะรีบไปกอดให้อุ่นเลย ดูแลตัวเองด้วยนะเกรซ โฮมเป็นห่วง ค่ะ ซุ่มซ่ามจริงๆเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอเกรซ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่เมื่อกี้โฮมได้ยิน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเกสต้องรีบไปทำธุระต่อ อ๋อโอเค งั้นถ้ากลับถึงบ้านแล้วเนี่ย โทรหาโฮมด้วยนะ ค่ะ คุณนาเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ ช่วยฉันด้วย เดี๋ยวหนูช่วยโทรเรียกรถพยาบาลให้นะคะฮัลโหลค่ะ มีคนถูกรถชนค่ะ เรื่องนี้ ฉันจะให้โฮมรู้ไม่ได้เด็ดขาด เอาไม่ได้นะคะ หยุดนะคะ คิดถึงจังเลยค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงไปทานข้าวด้วยกันไหมคะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะคะ โฮมคะ ช่วยบอกเด็กของคุณได้ไหมคะ ว่าอย่าเอามือสกปรกมาโดนตัวเกรซ โฮม
ขอโทษนะคะ คุณดานีสั่งมาว่าให้ฉันดูแลคุณโฮมอย่างใกล้ชิด ไม่ให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามารบกวนในเวลาทำงาน เพราะฉะนั้นเชิญคุณออกไปได้แล้วค่ะ แกยายเด็กและการศึกษา เดี๋ยวฉันจัดการเองเกรซฉันเคยบอกเธอแล้วไม่ใช่หรอ ว่าถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไร อย่ามาที่นี่อีก แต่เราเป็นแฟนกันนะคะ แฟนคิดถึงกันมาหากันไม่ได้หรอ เธอเลิกบอกใครต่อใครสักทีว่าเราเป็นแฟนกัน โฮมจะพูดยังไงก็ช่าง แต่โฮมปิดบังความรู้สึกของตัวเองไม่ได้หรอก เกสรู้นะคะ ว่าโฮมยังรักเกสอยู่ เป็นเพราะคำสั่งของคุณน้าดานีโฮมเลยต้องยอมอยู่กับยายเด็กนี่ใช่ไหมคะ เลิกคิดเองเองได้ละเกรซ คิดเองเหรอ งั้นเรื่องของเราคืนนั้น แสดงว่า ฉันคิดไปเองคนเดียวใช่ไหม ดื่มต่ออีกหน่อยไหมคะ ไม่อะ เกสรู้นะคะ ว่าโฮมเหนื่อย ตั้งแต่โฮมเรียนจบกลับมาอยู่ที่ไทย โฮมก็ต้องแบกรับหน้าที่บริษัทอยู่คนเดียว ใช่ ฉันเหนื่อย แล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าฉันจะแบกรับหน้าที่ของบริษัทได้อีกนานแค่ไหนอะ ไม่เป็นไรนะคะ โฮมยังมีเกสคอยอยู่เคียงข้างเสมอ เป็นไง ทีนี้รู้หรือยังว่าคุณโฮมยังไงก็ขาดฉันไม่ได้ ที่คุณเล่ามาทั้งหมด ฉันยอมรับ ว่าตอนนั้นฉันหน้ามืดตามัวจริงๆ เพราะว่ามองไม่เห็นความโลภของคุณ โฮมทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ทำไมนะเหรอ คุณก็ลองคิดดูสิ ว่าหลังจากวันนั้น ข้อมูลสำคัญของบริษัท ถึงได้ตกไปอยู่ในมือคุณเดชา ที่เป็นคู่แข่งทางบริษัทของเราได้อะ นี่คือข้อมูลแผนการตลาดโปรเจกต์ใหม่ของคุณโฮมค่ะ ในนั้นมีราคาต้นทุนที่คุณโฮมจะเอาไว้ดั้มแข่งกับคุณเดชานี่ค่ะ สมแล้วที่เป็นคุณเกรซรวดเร็วแล้วก็ทันใจ ถ้าแบบนี้แฟนคุณจะไม่สงสัยนะครับ โฮมรักเกสมากค่ะ เขาไม่เคยระแวงอะไรเลย แค่เกสแกล้งเอางานกลับมาทำที่บ้าน เพื่อเอาใจเขาหมด แค่เนี้ย ข้อมูลทั้งหมดก็ตกอยู่ในมือเกสแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์ผมมาก ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคุณจะหักหลังคนที่รักคุณมากขนาดเนี้ย ความรักมันกินไม่ได้หรอกค่ะ เงินเท่านั้นที่จะทำให้เกสอยู่รอดได้ โฮมเขามัวแต่ห่วงบริษัท และก็ครอบครัวของเขา เขาคงหวังว่าจะกอบกู้แล้วก็สร้างอนาคตบ้าบออะไรของเขาก็ไม่รู้ แต่เกสว่าแบบนั้นไม่ทันใจหรอกค่ะ เพราะว่าเกสต้องการตอนนี้ อีกอย่างคุณเดชาให้ราคาดี ทำไมเกสจะไม่เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองล่ะคะ
ไว้ถ้าคราวหน้าได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันใหม่เกสขอเลทสูงๆกว่านี้หน่อยนะคะ ไม่มีปัญหาครับ ที่ผ่านมาที่บอกว่ารักฉัน ที่บอกอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระ มันคือเรื่องโกหกทั้งนั้นเลยเหรอเกรซ โฮม นี่คุณกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ พอเถอะ อย่าให้ฉันต้องใช้คำว่าเกลียดกับคุณเลย เป็นเพราะมันใช่ไหม คุณถึงได้เปลี่ยนไปแบบเนี้ย อ๋อ หรือว่าคุณแอบไปนอนกับมันแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณเกรซเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครกันแน่ที่คุณโฮมเขาขาดไม่ได้จริงๆ นางมิว นางหน้าด้าน หยุดนะ โฮม นี่คุณต้องตาบอดไปแล้วแน่ๆ ที่เอาเงินเด็กขายพวงมาลัยนี่มาแทนพี่เกส เกรซพอนี่มันขี้ฉาจริงๆอะ โฮม นี่คุณคิดว่าเกสอิจฉาเด็กๆนี่เหรอ ใช่ ก็ถ้าเชอร์โมนเขาเป็นเด็กขายพวงมาลัยอย่างที่คุณว่า ก็แสดงว่า คุณแพ้แม้แต่กระทั่งเด็กขายพวงมาลัยอย่างนั้นน่ะเหรอ น่าสมเพชจริง โฮม ๆ คุณกลับไปซะเถอะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภมาไล่คุณออกไป งั้น ฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ค่ะ ฉันอยากให้เธอมาเป็นแฟนกับฉัน แล้วคอยกันเกรดออกไปจากชีวิตของฉัน ได้ไหม ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมล่ะ การเป็นแฟนกับฉันนี่มันแย่มากเลยเหรอ เป็นแฟนคุณงานก็หนัก ตัวก็เจ็บ แถมยังปากเจออีก ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ คุณโฮมไปหาคนอื่นเถอะ ถ้าเธอทำไม่ได้ แล้วคุณน้าจะส่งเธอมาทำไม ถ้าฉันตกลงทำ ฉันจะได้อะไรจากเรื่องนี้ แล้วเธออยากได้อะไรล่ะ เงินโบนัสพิเศษรายเดือน 3 เท่าของเงินเดือนปัจจุบัน พอได้ไหม แค่3 เท่าเองเหรอคะ คุณไม่พอใจอีกเหรอ คุณอย่าลืมนะคะ ว่าก่อนหน้าเนี้ย ฉันมาเป็นแค่ผู้ช่วยคุณยังโดนคุณจูบไม่เว้นวันเลย แล้วถ้าเป็นแฟนจริงๆ มันยิ่งต้องมีสกินชิปอีก ถ้าเกิดคุณอดใจไม่ไหวขึ้นมาจริงๆ ฉันจะทำยังไงล่ะ เรื่องเนี้ยเธอเองนะต้องระวัง ตกลงก็ได้ค่ะ แต่ฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะระวังจะตกหลุมรักแฟนปลอมๆคนนี้ จนถอนตัวไม่ขึ้นก็แล้วกัน ยายเมลนะยายเมล หายไปไหนของเขาเนี่ย โทรไปก็ไม่รับ ไลน์หาก็ไม่ตอบ เป็นคนนัดเราเองแท้ๆหายไปไหนของเขาเนี่ย แล้วห้องประธานมันไปตึกไหนเนี่ย ซ้ายหรือว่า ขวากันแน่ เฮ้ย โอ๊ย เดินยังไงของคุณเนี่ย ไม่ให้ซุ่มให้เสียง
ขำอะไร ก็ขำคุณไง เดินชนคนอื่นก่อนแท้ๆแล้วยังมาหาเรื่องก่อนอีก ใครหาเรื่อง คุณนั่นแหละเดินไม่ดูทางเอง คุณนั่นแหละ ใส่หมวกใส่แว่นดำแถมยังเดินไม่ดูทาง แล้วมาชนคนอื่น พอได้ละ วันนี้ฉันรีบไม่มีเวลามาเถียงด้วยหรอกนะ เอาเป็นว่าฉันผิดเอง แล้วเสื้อเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง เสื้อตัวเนี้ยเป็นรุ่น limited edition นะ คุณจะรับผิดชอบไหวเหรอ ลิมิเต็ดแล้วไง เอาเลขบัญชีมาเลยไหมล่ะ ไม่เอา เดี๋ยวก่อน ขอโทษแค่นี้ พูดไม่เป็นหรอ เป็นค่ะ แต่ไม่ใช้พร่ำเพรื่อ ก็ดี ฉันจะได้ไปขอคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด แล้วให้รปภช่วยตัดสินว่าใครเป็นคนถูกคนผิดกันแน่ นี่คุณ เรื่องแค่เนี้ยไม่เห็นจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย ยอมรับแล้วเหรอ ว่าเดินชนฉันก่อนอะ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ถ้าวันเนี้ยฉันไม่มีธุระด่วนอะคุณไม่ได้มายืนกวนประสาทฉันแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวก่อน อะไรอีก นี่คุณเป็นใครกันแน่ มาทำตัวลับๆล่อๆแถวนี้ หรือว่าเป็นสปายมาสืบเรื่องอะไรอีกอะ สืบอะไร ไม่มี ฉันแค่มารับเพื่อนอะไปก่อนนะคะ มะปราง ตัวแค่เนี้ยแต่แสบไม่เบาเลยนะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกแน่ คุณมะปราง นี่ฉันมาผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย แกมีอะไรก็ว่ามา ฉันจะมาถามเรื่องงานเลี้ยงคืนนี้น่ะ ว่าแกจะไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า ไปสิ ยังไงฉันก็ต้องไปอยู่ละ เพราะว่าคืนเนี้ยฉันจะเอาเมลไปเปิดตัวด้วย อะไรนะคะ เมล คะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ๊ย คุณโฮม เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเธอร้อง เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นค่ะ คุณโฮมช่วยรูดซิปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ หันหลังมา คืนเนี้ยอยู่ข้างๆฉัน ห้ามห่างฉันไปไหนเด็ดขาด เข้าใจไหม นี่เธอเป็นอะไรเนี่ย ฉันอยากเข้าน้ำนะคะ งั้นเธอก็รีบไปเข้าห้องน้ำ จะได้รีบกลับมาดูแลฉันต่อ ค่ะ ฝากหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ แต่งตัวสลุเชียวนะ ขอบคุณค่ะ แต่
กลิ่นจากสี่แยกไฟแดงนี่เมียก็หายไปเลยเนาะ ถึงคุณนัทอันนี้ จะช่วยชุบตัวให้แกยังไง แต่กิจขายเด็กพวงมาลัยแก ก็ยังติดตัวมาอยู่ดีติดอีกข้างถนน ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความสนใจในตัวฉัน แต่ฉันว่าคุณเกรซเอาเวลาไปสนใจเรื่องตัวเองก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวจะหัวเน่าเอาไม่รู้ด้วยนะ นี่แก นี่คุณจะทำอะไรอะ ทำไม คุณคิดว่าฉันจะทำอะไรมันอย่างนั้นเหรอ เรารีบกลับเข้าไปในงานกันเถอะ เดี๋ยวแขกคนสำคัญกำลังจะมาแล้ว ค่ะคุณโฮม โฮมนั่นคุณหญิงคุณเพนเจ้าแม่อสังหาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนี้ โปรเจกต์พันล้านของแกที่จะช่วยกอบกู้บริษัท ขึ้นอยู่กับคืนนี้แหละ ฉันรู้แล้ว คืนนี้ฉันไม่พลาดแน่ ใจนะ ไม่อยากไว้หน้าฉันเองเนาะ แกทำอะไรของแกเนี่ย ดูสิฉันเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย งานระดับเนี้ยทำไมปล่อยให้มีคนเข้ามาโวยวายแบบนี้ฮะ ใครก็ได้ช่วยมาจับผู้หญิงเสื้อใบแดงคนนี้ออกไปทีล้อท้อไปหมดแล้ว แกเข้าไปทักทายคุณหญิงก่อนเถอะ เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการ ใจแกมากนะ มาดิ เธอคือโฮมใช่ไหม ใช่ค่ะ นี่คุณหญิงรู้จักฉันด้วยเหรอคะ ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ ก็เธออะเป็นคนส่งไอเดียโปรเจกต์ที่เลิศที่สุดให้ฉันนะสิ สวัสดีครับคุณหญิง อ้าว คุณเดชา ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะคะ เช่นกันครับ คุณหญิงยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ยุ่งหรอกค่ะ ฉันน่ะกำลังคุยเรื่องโปรเจกต์กับคุณโฮมเขาพอดีเลยค่ะ โปรเจกต์ใหม่เหรอครับ ใช่ค่ะ ดีเลยนะครับทำโปรเจกต์ใหม่เยอะๆ จะได้มีทางเลือกที่หลากหลาย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ว่าแต่คุณเดชาเถอะค่ะ เพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่นาน แต่ก็มีโปรเจกต์สำคัญมาเสนอคุณหญิงพิมเพลแล้วเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณนะครับ พอดีผมมีผู้ช่วยที่เก่ง ว่าแต่คุณโฮมล่ะครับ มีผู้ช่วยเก่งๆบ้างหรือยัง ถ้ายังเนี่ย ผมจะช่วยแนะนำให้สักคน ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะนะคะ ฉันชื่อเชอร์มน เป็นผู้ช่วยของคุณโฮมค่ะ และนี่คือแผนงานพัฒนาที่ดินผืนใหม่ของคุณโฮมค่ะ อายุยังน้อย แต่ดูนิ่ง แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ฉันอยากจะคุยเกี่ยวกับแผนพัฒนาที่ดินผืนใหม่ของบริษัทคุณอย่างละเอียด คุณโฮมผู้ช่วย เดี๋ยวไปพบฉันที่ห้องรับรองนะคะ ด้วยความยินดีค่ะ คุณเดชา ฉันขอตัวก่อนนะคะ ครับคุณหญิง
ใจจนออกนอกหน้าไปหน่อยไหมคะโฮม โฮมคิดเหรอ ว่าคุณหญิงพิมเพนจะช่วยชุบชีวิตบริษัทของคุณที่กำลังจะล้มละลายได้อยู่จริงอะ นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ตอนเนี้ย คุณกำลังหลงนางเด็กใหม่นี่ แต่ถ้าคุณนึกได้เมื่อไหร่ อย่าลืมนะคะ ว่าเกสรู้ความลับในอดีตของบริษัทคุณเป็นอย่างดี และถ้ารายงานฉบับนี้ หลุดไปถึงมือคุณพิมเพนแล้วก็ ต่อให้คุณคุกเข่าอ้อนวอนเขาก็ไม่มีวันมาร่วมทุน กับคนที่โกงอย่างคุณหรอก นี่คุณ ที่ฉันพูด ก็เพราะว่าฉันรักและเป็นห่วงคุณนะคะ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันอยากอยู่คนเดียว เวลาคุณโฮมดื้อเนี่ย ไม่เท่เลยนะคะ เธอไม่กลัวเหรอ กลัวอะไรเหรอคะ ถ้าวันหนึ่งบริษัทฉันล้มละลายขึ้นมาจริงๆ เงินโบนัส3 เท่าของเธอ ฉันก็คงไม่มีปัญญามาจ่ายให้เธอหรอกนะ งั้นฉันก็จะไปขายพวงมาลัย แล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงคุณแทน ดีไหมคะ ขออยู่แบบนี้สักพักนะตามใจ ว่าจะเลี้ยงฉันพูดจริงๆเหรอ หน้าฉันเหมือนคนไม่รักษาคำพูดเหรอคะ ใช่ คนอย่างเธอเชื่อได้ที่ไหนล่ะ เพราะงั้นเนี่ย ฉันถึงต้องทำสัญญาจองไว้ก่อนไง จูบเนี่ย ไม่เกี่ยวกับสัญญาแฟนปลอมๆของเราหรอกนะ ซวยแล้ว นี่อย่าบอกนะว่า ฉันกำลังตกหลุมรักคุณโฮมเข้าจริงๆ ไม่นะไม่ วันนี้คุณนาดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยนะคะเนี่ย นี่นะดูมีความสุขขนาดนั้นเหรอ ฮะ มากๆเลยค่ะ คุณนาคะจินมีอะไรให้คุณนาดูด้วยค่ะ อะไร ตอนนี้หุ้นบริษัทของโฮมพุ่งกระฉูดขึ้นทันทีหลังจากงานเลี้ยงเมื่อคืน แถมยายเกรซเนี่ย ยังถูกคุณหญิงพิมเพนสั่งแบล็คลิสต์ชั่วคราว ข้อหาก่อความวุ่นวายในงานด้วยค่ะ อุ๊ยตายแล้วยายเกรดหน้าหงายกลางงานเลยเหรอเนี่ย สะใจน้าจริงๆเลยอ่ะ แล้ว2 คนนี้เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนจินกะจะตามไปที่ห้องทำงานโฮมว่าจะไปคุยโปรเจกต์กันสักหน่อย แต่ว่าดันไปเห็นเขา2 คนกอดกันกลุ่มเลยค่ะคุณนา ดีมาก แสดงว่าแผนส่งยายเมล
ไปป่วนหัวใจยายโฮมเนี่ย ถือว่าเรามาถูกทางนะเนี่ยแต่นะว่านะจิน เวลาน้ำขึ้นเนี่ย เราต้องรีบตักนะ แล้วไอ้ที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเนี่ย เราจะตักกันท่าไหนดีคะ นี่ดูจินดูนี่ นี่อะไรเหรอคะคุณน้า นี่ก็เป็นที่พักที่กำลังอยู่ในแผนพัฒนาที่ดินใหม่ของเราไง โห สวยมากเลยค่ะ แถมบรรยากาศก็น่าจะดีด้วย ว่าแต่อยู่ที่ไหนเหรอคะ อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ น่ากำลังคิดว่าจะให้ยายโฮมขึ้นไปตรวจดูงานซะหน่อย จินว่าดีไหม ก็น่าจะดีนะคะ ว่าแต่คุณน้าคะ จินสงสัยเรื่องแผนของคุณน้าค่ะ สงสัยอะไรหรอ คือแผนของคุณน้าเนี่ย จะทำให้เขาขยับความสัมพันธ์ขึ้นได้ยังไงเหรอคะ น้าก็จะให้ยายโฮมพาหนูเมลไปด้วย ในฐานะผู้ช่วยส่วนตัวไงล่ะ และที่สำคัญนะ นี่เจนดูนี่น้าล็อกระบบห้องพักส่วนตัวของสองคนนั้นไว้แล้ว ให้เหลือว่างแค่ห้องเตียงเดี่ยวห้องเดียวเท่านั้น คุณน้านี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ถ้าโฮมรู้ว่าห้องว่างเหลือเต็มไปหมดเนี่ย คงอกแตกตายแน่เลยค่ะ ใช่ ส่วนหนูจินนะก็จองห้องพักไว้ให้แล้วนะ นี่จินต้องไปด้วยเหรอคะ ใช่จ้ะ เฮ้ย นี่คุณมาได้ไงเนี่ย คุณนั่นแหละมาได้ยังไง หรือว่าแอบสะกดรอยตามฉัน คุณนี่หลงตัวเองเนาะ ใครเขาจะไปว่างสะกดรอยตามคุณ คุณนั่นแหละ ยิ่งทำตัวลับๆล่อๆอยู่ด้วย อย่าบอกนะ ว่าคุณแอบชอบฉันอะก็เลยตามมาที่เนี่ย ขอโทษค่ะ แต่ฉันอะไม่ได้ตามคุณมาแน่นอน ฉันอะตามมาดูแลเพื่อนต่างหาก เพื่อนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน อะไรอีกคะ อะนี่จะไม่ขอบคุณกันหน่อยเหรอ อุตส่าห์เก็บไว้ให้อย่างดีเลยนะ คุณมะปราง นี่คุณรู้ชื่อฉันได้ยังไงอะคุณแอบค้นกระเป๋าฉันเหรอ คุณไวจริงๆเลย นี่เมลรู้แผนของคุณน้าหมดแล้วเหรอ สงสัยคงต้องใช้แผนสำรองซะละ เป็นไงบ้างวะเนี่ย ฮัลโหลค่ะคุณโฮม มาหาฉันที่ห้องหน่อย แต่นี่มันดึกแล้วนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปหาก็แล้วกันค่ะ ฉันกลัว คุณโฮมเป็นไรคะ คุณโฮม มาปาง มาปาง คุณโฮมเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อยู่กับฉันก่อนนะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันกลัวเสียงฟ้าร้องอ่ะ แต่ตอนนี้มันก็เงียบไปแล้วนะคะ คืนนี้อยู่กับฉันที่นี่นะ แหม ไม่น่าเชื่อว่าแผนนี้จะได้ผลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างโฮมจะกลัวเสียงฟ้าร้องกับเขาด้วย ลืมไป ที่เธอมาใกล้ชิดกับฉันก็แค่เรื่องเงิน ใช่ค่ะ คุณคิดถูกแล้ว คนอย่างฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะเงิน คุณคิดเหรอคะ ว่าฉันจะยอมให้คุณกอดให้คุณจูบฉันแบบเนี้ย แค่จูบนิดจูบหน่อย แลกกับเงินโบนัส3 เท่า มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ เมลก็จะเก็บของไปไหนอะ กลับบ้านไง แล้วงานที่นาดานีสั่งอะเรียบร้อยแล้วเหรอ ยัง เดี๋ยวก็มีคนมาทำแทนฉันเองแหละ โอเค งั้นฉันเก็บของแป๊บนึงนะ จะไปไหน ยังตรวจงานไม่เสร็จเลยนะ ฉันจะกลับกรุงเทพ หน้าที่แฟนปลอมๆของฉันมันจบลงแล้วนี่ จบแล้วงั้นเหรอ ใครบอกเธอ ฉันเนี่ยแหละบอก แล้วก็กำลังบอกคุณอยู่ตอนนี้ด้วย ทำไม แกล้งทำเป็นประชดประชันเพื่ออยากเพิ่มค่าตัวเหรอ ค่ะ อยากเพิ่ม แล้วคุณล่ะ มีปัญญาจ่ายให้ฉันไหมคะ ยอมรับแล้วสินะ ว่ายอมอยู่ใกล้ฉันเพราะเรื่องเงิน แล้วแต่คุณจะคิดเถอะค่ะ งั้นทำไมไม่ทนอยู่ต่ออีกหน่อยล่ะ ให้สมกับที่เธออุตส่าห์ยอมอ่อย ยอมเปลืองตัวให้ฉันนอนกอดทั้งคืนน่ะ มันจะมากเกินไปแล้วนะเมล แต่ฉันว่านี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ปล่อยนะ คนที่ใส่เสีย โอ๊ย อยากได้เงินนักเหรอ ปล่อยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะออกไปนะ หยุด เมล รอด้วย นี่หนูจะลาออกเหรอ ค่ะ เกิดอะไรขึ้นยายโฮมทำอะไรหนู บอกน้ามาเดี๋ยวน้าจัดการให้ลูก คุณโฮมไม่ได้ทำอะไรหนูทั้งนั้นค่ะ เพียงแต่หนูคิดว่าหน้าที่ของหนูมันจบลงแล้วค่ะ ส่วนเงินโบนัสที่คุณน้าจะให้ หนูขอไม่รับไว้แม้แต่บาทเดียวนะคะ เมลน้ารู้ว่ายายโฮมอ่ะ เป็นคนปากร้าย แถมยังปากแข็งจนหน้าโมโห แต่ลึกๆแล้วอ่ะ
โฮมเขาไม่เคยให้ใครเข้าใกล้เขาขนาดนี้เลยนะลูก หนูอยู่ต่อเถอะนะน้าขอร้องล่ะถือซะว่าช่วยน้าอีกสักครั้งเถอะนะลูก ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าหนูช่วยคุณน้าไม่ได้จริงๆค่ะ น้าเข้าใจ ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันบังคับกันไม่ได้จริงๆ งั้น ให้หนูทำตามที่ใจตัวเองต้องการเถอะ แล้วอย่าลืมกลับมาเยี่ยมน้าบ้างนะ งั้นหนูลานะคะ อายุก็เยอะแล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ คนบางคนก็ยังจะมาทิ้งกันอีก ก็ได้ค่ะ หนูจะยอมกลับมาทำงานกับคุณโฮมต่อ จริงเหรอลูก น่าขอบใจหนูเมลมากเลยนะ แต่หนูมีข้อแม้นะคะ ข้อแม้อะไรเหรอลูก หนูจะไม่ขอรับเงินพิเศษใดๆทั้งสิ้น และจากนี้ไปคุณโฮมจะไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวหนูอีกเด็ดค่ะ ตกลงจ้ะ ขอแค่หนูอยู่ข้างๆยายโฮม แค่นี้นาก็หายห่วงละ นึกว่าจะเก่ง สุดท้ายก็ต้องสมสารกลับมาหาฉันอยู่ดี ฉันกลับมาทำงานตามคำขอร้องของนานี ไม่ใช่เพราะคุณ แฟมเนี่ย คือหนังสือข้อตกลงใหม่ของเรา รบกวนคุณโฮมอ่านให้ละเอียดด้วยนะคะ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณโฮมห้ามเข้าใกล้ฉันในระยะ1 ฟุต และที่สำคัญ ห้ามแตะเนื้อต้องตัวฉันเด็ดขาด ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎ ฉันจะเดินไปยื่นใบลาออกกับนานีทันที ตรงนี้เธอคำนวณผิดนะ เอามานี้ เดี๋ยวฉันจะ ลืมกฎเหล็กของเราไปแล้วเหรอคะ ท่านประธาน สั่งงานแค่ปากค่ะ มือไม่ต้อง ที่เธอจะเอาคืนฉันงั้นหรอ เปล่านี่คะ ฉันก็แค่กำลังทำตัวเป็นพนักงานที่ดี ที่ไม่มีเรื่องชู้สาวกับเจ้านาย นี่สำหรับคุณเมลค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเมลคงทำงานเหนื่อยหน้าดูแล้วใช่ไหมคะ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ว่าแต่คุณพักขมลมาวันนี้ มีนัดกับคุณโฮมหรือเปล่าคะ เปล่าหรอกค่ะ จริงๆที่ฉันมาเนี่ย ฉันจะมาชวนคุณเมลไปดินเนอร์ต่างหาก โฮม คงแค่เพื่อนละมั้ง สวัสดีค่ะคุณพักขมล สวัสดีค่ะคุณโฮม งานโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของคุณพักขมลเนี่ยดูเหมือนมีปัญหาที่ต้องแก้ไขด่วนเลยนะคะ แต่ว่า ขอเรียนเชิญคุณพักขมลไปที่ห้องประชุมได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะส่งหัวหน้าทีมคนอื่นเนี่ยเข้าไปคุยรายละเอียดด้วย งั้นก็ได้ค่ะ คุณเมลคะ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ
แล้วเจอกันค่ะ เรียนเชิญคุณพักมลทางนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันพาไป ลืมกฎเหล็กของเราไปแล้วเหรอคะ ช่วยอยู่ห่างจากชั้น1 เมตรด้วยค่ะ คุณโฮม นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ ปล่อยฉันนะ ไม่ปล่อย ไหนคุณรับปากแล้วไง ว่าจะทำตามกฎของเรา กฎงั้นเหรอ แต่ในกฎของเธอมันไม่ได้มีบอกไว้นี่ ว่าเธอจงใจยั่วโมโหฉันแล้วฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้ เธอเป็นผู้ช่วยของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอห้ามไปยิ้มหวานให้ใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละ ในเวลางาน ฉันเป็นแค่ผู้ช่วยคุณ แต่เวลาส่วนตัว คุณไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์นั้นเหรอ ได้ งั้นฉันขอจองสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ละ เป็นไง ฉันได้สิทธิ์นั้นหรือยัง นี่คุณโฮมคิดจริงๆเหรอคะ ว่าคนอย่างเมลจะยอมให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้มาจีบง่ายๆอะส่วนดอกไม้นั่น ฉันก็แค่รับไว้ตามมารยาท อีกอย่าง ฉันก็อยากจะรู้ด้วย ว่าคนปากแข็งแถวเนี่ย จะยอมทนดูได้นานแค่ไหน นี่เธอจงใจปั่นหัวฉันเหรอ แล้วได้ผลไหมล่ะคะ คุณเป็นคนพังกฎทุกข้อในเวลาไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ คนที่แพ้ก็คือคุณโฮม เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไร อะไรเหรอคะ งั้นเธอตั้งใจฟังที่ฉันพูดให้ดีๆนะ ฉันในฐานะที่เป็นเจ้านายของเธอ ฉันมีสิทธิ์ที่จะลงโทษลูกน้องที่ไม่เคารพเจ้านายได้เหมือนกัน คุณโฮม คนอื่นมาเห็น ที่นี่ห้องทำงานของฉัน ไม่มีใครกล้าเสียงมารยาทแบบนี้แต่ถ้าเธอเสียงดังกว่านี้ก็ไม่แน่ ปล่อยฉันนะปล่อย ฉันจะไปจัดการกับใจเด็กน้อยตรงนั้นนะพอได้แล้วเกฟโอ้ทำไมทำกับเกฟแบบนี้ผมไม่ทำผิดอย่างนั้นเหรอ นี่เธอดูไม่ออก หรือว่าเธอกำลังแกล้งหลอกตัวเองกันแน่ฮะเกรซ โฮมเขารักฉันมาก ตอนเนี้ยเขาก็แค่ตื่นเต้นกับกลิ่นใหม่ๆ เดี๋ยวพ่อเขาเบื่อ เขาก็กลับมาหาฉันเอง ฉันเคยบอกเธอไปแล้วนะ ว่าโฮมเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ได้รักเธออีกแล้วเกรซ ฉันไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เธอ แต่เมื่อวันก่อนเนี่ย คุณน้าดันนีใช้ให้โฮมกับเมลไปดูงานรีสอร์ทที่เชียงใหม่ด้วยกัน แล้วเขา2 คนก็นอนห้องเดียวกันทั้งคืน และฉันก็เห็นเต็ม2 ตาว่าโฮมเขากอดเมลไว้แน่นขนาดไหน ที่รีสอร์ทอย่างนั้นเหรอ ใช่ ขอบใจมากนะ ที่ช่วยเตือนสติฉัน งั้นฉันขอตัวกลับก่อน
มอะไรหอบเธอมาถึงที่นี่ล่ะเกรซ จริงๆ วันนี้เกรซมีเรื่องอยากมาถามคุณน้าตรงๆ ค่ะ เรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องเชอร์มน เด็กขายพวงมาลัยที่คุณน้าดานีรับมาอุปการะไงคะ นี่โฮมเขาใช้ให้เธอมาถามนาเหรอ เปล่าหรอกค่ะ เกรซแค่อยากรู้ความจริงว่าคุณน้าทำไปทำไม หรือว่า คุณน้ามีเรื่องอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าคะ น่าจะไปมีอะไรปิดบังได้ล่ะ นอกจากกลัวว่าโฮมเขาจะคิดว่าที่นาพาหนูเมลเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะฮุบสมบัติจากบริษัทของพ่อเขานาไม่เคยอยากได้อะไรของโฮมเขาเลยนะ และที่นารับหนูเมลเข้ามาอุปการะไว้เนี่ยก็เพราะว่าหนูเมลเขาน่าสงสารกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ลืมตาดูโลก อย่างนั้นเหรอคะ ใช่จ้ะ หรือว่าฉันคิดมากไปเอง จริงๆ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว คุณน้าดานีอาจจะลืมเรื่องรถชนไปแล้วก็ได้ เกสเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าคุณนายไม่รังเกียจ วันนี้เกสขอรออยู่เจอโฮมที่บ้านนะคะ จ้ะ ดึกขนาดนี้แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่อีก กลับมาเหนื่อยๆ ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วก่อนสิคะ กลับไปเถอะเกรซ งั้นโฮมลองฟังนี่ดูก่อนสิคะ อะไร น้าไม่เคยอยากได้อะไรของโฮมเลย แต่ที่ทำไปก็เพราะเมลเขามาขู่กันโชคทรัพย์จากน้า ถ้าน้าไม่ให้เขา เขาบอกจะให้คนมาทำร้ายโฮม น้ายอมให้โฮมเกลียดน้า ดีกว่าเห็นโฮมต้องตกอยู่ในอันตราย นี่มันหมายความว่ายังไง จริงๆ คุณน้าดานีเขารักโฮมมากนะคะ แต่คุณน้าเขาทำแบบเนี้ยก็ไม่ถูกต้อง เอ๊ะ หรือว่า คุณน้ากำลังหลงผิด เพราะเกรซที่ชื่อชงมุนค่ะ เกรซรู้นะคะ ว่าโฮมกำลังหลงเสน่ห์ความใส่ซื่อของยายเด็กขายพวงมาลัยนั่นอยู่ แต่คนเราสมัยเนี้ยเห็นหน้าตาซื่อๆแต่ข้างในอาจจะเสียแซงเก่งกว่าที่โฮมคิดก็ได้นะคะ ถ้าโฮมอยากตาสว่างโฮมก็ลองฟังนี้ดูก่อนสิคะ แค่คุณน้าดานีแกล้งทำเป็นเจ็บหนักจากคดีนั้น ส่วนฉันจะเป็นคนคอยเป่าหูคุณโฮมเรื่อยๆ แค่เนี้ยเงินก้อนโตก็อยู่แค่เอื้อมมือเราแล้วค่ะ แล้วถ้าโฮมเขาจับได้ล่ะ จับไม่ได้หรอกค่ะโฮมเขาหลงรักฉันจะตาย คอยดูนะคะ ฉันจะเขี่ยยายเกรซออกไปจากชีวิตของเขาเอง ทรัพย์สินทั้งหมดของคุณโฮมจะได้เป็นของเราไงคะ เชอร์มน เธอกับน้าดานีร่วมมือกันหลอกฉันงั้นเหรอ เห็นไหมคะ
ว่ายายเด็กเนี่ยเข้ามาทำลายชีวิตคู่ของเรา มันไม่ได้หวังดีกับโฮมเลยสักนิด โฮมลืมยายเด็ก18 มงกุฎนะเถอะนะคะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา เกสขอโทษค่ะ ที่เกสทำไป ก็เพราะว่าเกสรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าโฮมให้โอกาสเกสอีกครั้ง เกสสัญญาเลยค่ะ ว่าคืนนี้เกสจะทำให้โฮมลืมทุกอย่างเองค่ะ คุณโฮม คุณโฮมมาทำอะไรที่นี่คะ แค่คุณน้าดานีแกล้งทำเป็นเจ็บหนักจากคดีนั้น ส่วนฉันจะเป็นคนคอยเป่าหูคุณโฮมเรื่อยๆ แค่เนี้ยเงินก้อนโตก็อยู่แค่เอื้อมมือเราแล้วค่ะ ไม่ใช่นะคะ นี่ไม่ใช่เสียงของฉัน ไม่ใช่งั้นเหรอ นี่เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เธอยังไม่ยอมรับอีกเหรอเชอร์มน ทำไมคุณไม่รอให้ฉันอธิบายก่อนล่ะคะ คลิปเสียงนั่นมันเป็นคลิปตัดต่อ ตัดต่ออย่างนั้นเหรอ หยุด อย่าทำอย่างนี้ ฉันขอร้อง สายไปแล้วเชอร์มน ในเมื่อเธอเก่งเรื่องโกหกดีนัก งั้นก็มาลองดูสิว่า ร่างกายเธอจะโกหกฉันได้ไหม เกลียดฉันเหรอเชอร์มน งั้นก็ลองเกลียดฉันให้ได้กับที่เธอรู้สึกตอนนี้สิ การที่คุณได้ทำร้ายฉัน มันทำให้คุณหายโกรธ งั้นก็ลงมือเลยค่ะ เชอร์มน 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 นี่เธอคิดจะหนีความผิดอย่างนั้นเหรอเชอร์มน เธอคิดว่าที่เธอทำแบบเนี้ย ฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ คุณน้า นี่คุณน้ามาที่นี่ได้ยังไงคะ นี่เชอร์มนกับคุณน้าคิดจะทำอะไร รวมหัวจะทำอะไรกัน แกมันโง่ โง่ที่ไปเชื่อคนอย่างที่เกรซแกรู้ตัวบ้างไหมว่า
ว่าแกทำอะไรลงไป แต่โฮมมีคลิปเสียงว่าคุณน้ากับเชอร์มนร่วมมือกัน คลิปเสียงปลอมๆที่ยายเกรซทำขึ้นมาน่ะเหรอ จริงๆ วันนี้เกรซมีเรื่องอยากมาถามคุณน้าตรงๆ ค่ะ น่าจะไปมีอะไรปิดบังได้ล่ะ นอกจาก กลัวว่าโฮมเขาจะคิดว่าที่นาพาหนูเมลเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะพบสมบัติจากบริษัทของพ่อเขา เกรซเข้าใจแล้วค่ะ ถ้าคุณน้าไม่รังเกียจวันนี้เกรซขอรออยู่เจอโฮมที่บ้านนะคะ ตัดเอาคำพูดสั้นๆของสองคนนั้นมาตามที่ฉันสั่ง ขอด่วนเลยนะ น้ารู้ว่าเกรซคือผู้หญิงคนแรกที่แกเคยรักแล้วก็เคยเชื่อใจ แต่คนที่ขับรถชนน้าเมื่อ 8 ปีก่อน ไม่แม้แต่จะลงมาดูก็คือยายเกรซ เมื่อกี้คุณน้าว่าไงนะคะ เกรซขับรถชนน้าแล้วก็หนีไป แต่โชคยังดี ที่ได้เด็กดีมีน้ำใจอย่างหนูเมล มาช่วยชีวิตน้าเอาไว้ แล้วทำไมคุณน้าไม่เคยบอกเรื่องนี้กับโฮมมาก่อนนะคะ ก็เพราะว่าน้าไม่มีหลักฐานไง น้าไปขอกล้องวงจรปิดจากตำรวจมา เขาก็บอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย แต่ที่ไหนได้ เมื่อหลายวันก่อน หนูจินกับเพื่อนทนายของเขา ไปช่วยกันหาหลักฐานมาให้น้า ฉันขอโทษนี่ฉันทำอะไรลงไปอ่ะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ โฮม หลักฐานการยักยอกข้อมูลบริษัท แล้วก็ไฟล์กล้องวงจรปิด คดีชนแล้วหนีเมื่อ 8 ปีก่อน ฉันส่งให้ทางกองปราบเรียบร้อยแล้วนะ งั้นฉันฝากแกกับคุณทนายด้วยนะคะ ได้เลยค่ะคุณโฮม เรื่องนั้นคุณโฮมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ตำรวจได้ออกหมายจับให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ดีค่ะ โฮมช่วยเกรซด้วย ตอนนี้ตำรวจกำลังไปที่คอนโดเกรซเขาจะมาจับเกรซมีแต่โฮมเท่านั้นที่ช่วยเกรซได้โฮมช่วยเกรซนะ ช่วยงั้นเหรอ เธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงกล้ามาขอให้ฉันช่วย แต่เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอโฮม เกรซรักโฮม โฮมเชื่อใจเกรซที่สุดไม่ใช่เหรอ เคยเชื่อใจต่างหาก โฮมอย่าไปเชื่อคุณนะกับยายเชอร์มนนั่นนะ มันโกหกโฮมยายนั่นมัน คุณเกสคะ ฉันแนะนำให้คุณเลิกแถดีกว่านะคะ เพราะตอนนี้หลักฐานมันมัดตัวคุณไว้หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ในนี้มีทั้งประวัติฝ่ายซ่อมรถ แถมจะภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณชนแล้วหนี แล้วก็ติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อจะลบภาพนี้ทิ้ง ไหนจะไฟล์เสียงที่คุณจ้างคนทำขึ้นมาเพื่อปั่นหัวคุณโฮมอีก หลักฐานทั้งหมดอยู่ในมือตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างนั้นเหรอ งั้นทนายก็ไปหาหลักฐานที่คุณโฮมไปโกงบริษัทเขาสิ หลักฐานเหรอคะ จ
จริงๆ หลักฐานนั้นเนี่ยฉันก็มีนะคะ แต่เป็นหลักฐานที่คุณสร้างมันขึ้นมาอีกเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะคะ ฉันจะได้แจ้งคดีนี้กับคุณอีกสักหนึ่งกระทง ตอนนี้ตำรวจกำลังจะมาที่นี่แล้ว ฉันว่าเธอยอมมอบตัวซะดีๆเถอะ ไม่ โฮม แล้วเรื่องเมล สืบหาให้เจอ ไม่ว่าเมลจะอยู่ที่ไหน ฉันจะพาเขากลับมา ยายตัวแสบหนีมาสักไกลเชียเชอร์มน ฉันมารับเธอแล้ว กลับไปทำงานที่บริษัทด้วยกันเถอะนะ ที่นี่ไม่มีคนที่คุณตามหาอยู่หรอกค่ะ จะมีก็แต่ คนลวงโลกที่คุณเกลียด กลับไปเถอะค่ะคุณโฮม ที่นี่มันสกปรก เดี๋ยวตัวคุณจะเปื้อนเอา ฉันรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วนะ แล้วยังไงต่อคะ ฉันขอโทษ ฉันมันโง่เองอะที่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลทุกอย่าง ที่ฉันมาวันเนี้ยก็เพื่อที่จะมารับโทษที่เคยทำกับเธอเอาไว้นะ แต่เรื่องของเรามันจบไปแล้วค่ะ แล้วฉันก็ไม่มีอะไรติดค้างกับคุณอีกแล้ว เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ จะผ่าก็ผ่ามาเลย เผื่อคนแถวเนี้ยจะยอมยกโทษให้ฉันบ้าง คุณคิดว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะใจอ่อนให้คุณอย่างนั้นเหรอ เธอยังไม่ใจอ่อนก็ไม่เป็นไร แต่ฉันจะไม่กลับไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเธอจะยอมกลับไปกับฉันด้วย นี่ทำไมคุณดื้อด้านขนาดนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่ปล่อย จนกว่าเธอจะยอมกลับไปกับฉันด้วย คุณโฮม ฉันเอามาง้อเธอโดยเฉพาะเลยนะ ฉันโตแล้ว ไม่ใช่เด็ก ส่วนดอกไม้นั่น จะเอามาไหว้เจ้าที่บ้านฉันเหรอ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าเธอชอบอะไร อีกอย่างฉันเดินทางมาก็ไกล ลมก็แรง ดอกไม้มันก็มีเหี่ยวกันบ้างอะนี่เป็นเงินเดือนล่วงหน้าของเธอ ฉันโอนให้แล้วนะ ฉันเคยบอกคุณแล้วไง ว่าคนอย่างฉันซื้อด้วยเงินไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มากพอ มีแต่ข้าวเปล่า ไม่มีสเต็กหรูๆแบบที่คุณชอบหรอกนะ แค่ข้าวเปล่าก็อร่อยแล้วอะแต่ว่าขอน้ำปลาเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม คุณโฮม นี่มันข้าวที่ฉันจะเอาไปให้แมวนะคะ คุณกินไปได้ไงเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนี่ ถือซะว่าฉันเป็นแมวอีกตัวหนึ่งของเธอก็แล้วกัน นี่เธอหายโกรธฉันแล้วใช่ไหม คิดไปเองนะสิ กินเสร็จแล้วก็ไปล้างจานด้วยนะ ไม่งั้นคืนนี้ฉันจะให้คุณไปนอนกับเจ้าด่างใต้ถุนบ้าน ดีใจจังที่ตามหาเธอจนเจออะ
อย่ามัวพูดเพ้อเจ้อดื่มนี่ซะ จะได้รีบไปนอน นี่อะไรหรอ น้ำขิงอะที่นี่อากาศหนาว ดื่มน้ำขิงอุ่นๆ จะได้ไม่เป็นหวัด แล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปนอนที่ห้องนั่งเล่นนะคะ คุณโฮมปล่อยฉันนะคะ ไหนคุณสัญญาแล้วไง ว่าคุณจะไม่ทำตัวลุ่มล่ามกับฉันแบบนี้อีก คิดถึงอ่ะ ขออยู่แบบนี้อีกแป๊บนึงนะ ฉันขอโทษนะสำหรับเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมา ฉันมันโง่เองที่ทำร้ายความรู้สึกเธออะมิว ฉันรักเธอนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเผลอใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่พอรู้ตัวอีกที ฉันก็คลั่งรักเธอจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย เธอรับผิดชอบใจฉันหน่อยนะ คนบ้า รู้ไหมว่าฉันเสียใจขนาดไหน ที่คุณทำแบบนั้นน่ะ ฉันขอโทษ ให้อภัยฉันนะ ค่ะ พอรักหรอกนะ เลยให้อภัยอ่ะ ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยนะแมว ค่ะ ยังไม่อยากกลับกรุงเทพเลยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพักขมล สวัสดีค่ะคุณเมลคนสวยอ่ะฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลคุณเมล ฮัลโหลได้ยินไหมคะ นี่คุณพักขมลมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ จริงๆ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่คิดถึงคุณเมลเฉยๆอ่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน ว่าแต่ช่วงนี้ทำไมคุณเมลไม่ค่อยเข้าที่บริษัทเลยล่ะคะ คือ ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ ไว้ค่อยตอบฉันพรุ่งนี้ อีกอย่างคุณเมลยังติดฉันเรื่องดินเนอร์อยู่นะคะ คะ งั้นพรุ่งนี้ฉันขอพาคุณเมลไปกินข้าวกันแล้วกัน จะได้คุยเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของคุณเมลด้วย ได้ไหมคะ คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเมลเขาลาออกแล้ว คุณโฮมเหรอคะ แล้วนี่คุณโฮมอยู่กับคุณเมลได้ยังไงอะ อ๋อ พอดีว่าพาภรรยามาพักผ่อนนะคะ
ภรรยา ค่ะ ส่วนเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของคุณพักขมลพรุ่งนี้เช้า9 โมงตรงเจอกันที่ห้องประชุมนะคะ ท่านประธานเนี่ยขี้หึงไม่เบาเหมือนกันนะคะเนี่ย และนี่คือรายละเอียดงานทั้งหมดที่ฉันแก้ไขข้อผิดพลาดในโปรเจกต์งานใหม่ของคุณพักขมลค่ะ ฉันขอชื่นชมสกิลการบริหารงานของคุณโฮมมากเลยนะคะ รู้ว่าใครต้องทำหน้าที่อะไร แบ่งงานได้ดีมากเลยค่ะ ส่วนคุณเมลเนี่ย ไหนบอกว่าลาออกแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมวันนี้ถึงยังมาช่วยคุณโฮมแก้งานอีก แบบนี้ก็เหนื่อยแย่เลย เอางี้ไหมมาเป็นเลขาฉันแทนดีกว่าทำงานสบายๆไม่เครียดด้วย ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แต่เผอิญว่าภรรยาของฉันคงไม่มีเวลาให้กับคุณพักขมลหรอกค่ะ ภรรยาเหรอคะ งั้นหมายความว่าภรรยาของคุณโฮมก็คือคุณเมลเหรอ ค่ะ เมื่อคืนนี้ฉันก็บอกคุณพักขมลไปแล้วนะคะ แต่สงสัยว่าคุณพักขมลอาจจะยังฟังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ งั้นวันนี้ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการให้กับคุณพักขมลรู้เลยนะคะว่าเมลเขาคงไปเป็นเลขาให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นคู่ชีวิตให้กับฉัน และเขาจะต้องมาเป็นรองประธานบริษัทของ MHK Group ด้วย ตามนั้นนะคะคุณพักขมล พอดีว่าตำแหน่งภรรยาประธานสาวมันค้ำคออยู่อะค่ะ งั้นก็ยินดีด้วยนะคะ ทั้งสองคนเหมาะกันมากเลยค่ะ วันนี้ฉันขอตัวก่อนส่วนเรื่องโปรเจกต์เนี่ย ฉันแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกค่ะ คุณโฮมเนี่ย เป็น CEO ที่น่านับถือจริงๆนะคะ ฉันนับถือจากใจเลยค่ะ ชานมไข่มุกแก้วนี้ หวานพอหรือยังคะ ยัง นี่ยังหวานไม่พออีกเหรอคะ ยังไม่พอ สงสัยคงต้องเติมน้ำตาลเพิ่มอีกแล้วล่ะ